ดูดีไม่มีเซ็งกับเฮงเฮงชาแนลสวัสดีครับคลิปนี้ดูรับชมความสว่างของตะเกียงเจ้าพายุนะครับแสงมันช่างสว่างแจ่มจ้าเหลือเกินครับโอ้อลังการนะครับบัตเตอร์ไฟนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ได้มีการทำความสะอาดแล้วก็จุดไส้ตะเกียงไปนะครับความสว่างนะครับสว่างมากครับแจ๋วเลยสว่างเจ็ดจ้าเลยครับผมดูบรรยากาศโดยรอบชมแสงสว่างของตะเกียงเจ้าพายุนะครับความสว่างโอ้นะครับสว่างเจ็ดจ้าแจ๋วเลยนะครับเล่งได้ครับเดี๋ยวผมไปลองเล็งแสงสว่างดูนะครับสว่างมากครับเกียงเจ้าพายุผมลองลดลงนะครับนี่ลดลงมืดเลยครับแสงมืดเลยโอ้ไม่ดีลงเร่งความสว่างครับค่อยๆเร่งขึ้นสว่างจัดจ้าน่าจะสุดแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับน่าจะเร่งสุดได้แค่นี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับความสว่างเจ๋วเลยครับงานนี้ต้นแจงนะครับใบไม้ร่วงนะครับใบกำลังผลิใบเลยกองเริ่มเลยครับ กวาดไม่ไหวครับต้องรอให้มันร่วงให้หมดครับต้นแจงโอเคนะครับสวยงามครับตะเกียงเจ้าพายุสว่างมากครับสว่างจัดจ้าอลังการอยากอะไรซูมแสงสว่างจากเจ้าพายุซูมออกสวยโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ